วัสดีค่ะชื่อนัทนะคะเป็นบาริสต้าที่รูสค่ะอยู่ที่สาขาสาทรทำมาแล้วประมาณ2ปีเกือบ3ปีแล้วค่ะตอนที่แข่งครั้งแรกจะตื่นเต้นหน่อยแล้วก็ตอนคอนเซปต์ยังไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเองคิดว่าจะกินได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ตอนไปแข่งนะบาริสต้าทุกคนแบบโอ้ดิ้งกับแต่ละดิ้งคือคิดได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกคอนเซปต์แข็งแรงกว่าที่ผ่านมาถ้าถามว่ามั่นใจไหมคุณอาจจะเกลียดนะมั่นใจมากค่ะบาริสต้าช้อยประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้คือจะชื่อว่า Black and Rose ค่ะที่คิดชื่ออะค่ะเราช่วงนั้นแบบ relationship เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็จะแบดความรู้สึกเราก็จะแบบแบดไปเลยแบดมัวๆเราก็เลยจะทำเครื่องดื่มตามความรู้สึกของเราซึ่งให้มันแบบว่าถ้าเป็นวาเลนไทน์สัญลักษณ์วาเลนไทน์ก็จะเป็นโรสใช่ไหมเป็นกุหลาบแต่ว่าเราจะเป็นกุหลาบที่มันขมนะแล้วแบดนะอะไรเงี้ยเหมือนความรู้สึกเราค่ะถ้าหวานอย่างเดียวไปก็จะเลี่ยนซึ่งแบบความขมบางทีไม่มีใครอยากเจอในความรักแต่ว่ามันต้องเจออะนะว่ามันต้องเจอสักวันหนึ่งค่ะความขมมันทำให้ความหวานมีความหมายมากขึ้นค่ะถ้ามันไม่ขมเราก็จะไม่รู้ว่าไอ้ครั้งที่เคยหวานอ่ะมันหวานหอมขนาดไหนเราควรเก็บรักษามันไว้สตอรี่ดีมากครับสตอรี่แบบเศร้าแซดสุดๆตอนที่คิดวัตถุดิบก็คือเหมือนที่บอกค่ะวาเลนไทน์ก็กุหลาบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้ใช้ของ local ingredient เรานัดก็เลยไปเลือกแบบชากุหลาบที่เป็นจากเชียงใหม่นะเป็นฟาร์มแบบเล็กๆเป็นออร์แกนิกจะเอาอะไรมาเชื่อมกับกุหลาบดีแอปเปิลแดงวอชิงตันทั้งหวานแล้วก็หอมแล้วก็เอาความเปรี้ยวของแอปเปิลเขียวมาเบลนด์รวมกันพอกินแล้วมันแบบเฮ้ยได้ว่ะกลิ่นมีรสของกาแฟแล้วก็มีความหวานของแอปเปิลแดงแล้วก็มีความเปรี้ยวแทรกเข้ามาของแอปเปิลเขียวแล้วทิ้งท้ายด้วยเป็นกลิ่น after taste เป็นกลิ่นกุหลาบค่ะด้านบนนัดก็จะวางท็อปด้วยแอปเปิลอบแห้งแต่ว่าจะทำออกมาให้มันคล้ายกลีบกุหลาบแห้งๆมากขึ้นบาริสต้าคนอื่นชิมแล้วก็บอกว่าเอ้ยว้าวดีนะอะไรเงี้ยคิดได้ไงล่าสุดก็พี่นัทครับกาแฟอร่อยมากเลยครับ Black and Rose อะไรเงี้ยมันดูอวยไปไหมคะมันดูอวยไปไหมสำหรับบาริสต้าช้อยเดือนนี้นะคะเป็นธีมเกี่ยวกับวาเลนไทน์มาสัมผัสรสชาติความหวานแล้วก็ความขมของกาแฟ Black and Rose แก้วนี้กันได้นะคะที่รู้ทุกสาขาค่ะนัทอยากจะฝากบาริสต้าช้อยเดือนหน้าด้วยนะคะเป็นของบาริสต้าน้องใหม่มาให้กำลังใจแล้วก็มาลองดื่มกาแฟของน้องๆได้นะคะขอบคุณค่ะ